ยักษ์ใหญ่คริปโตเกรสเกลกำลังส่งสัญญาณการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่อาจเชื่อมโลกการเงินดั้งเดิมเข้ากับสินทรัพย์ดิจิทัลบริษัทได้ยื่นเอกสารร่าง IPO ต่อโกเลโอสลัดอย่างเป็นความลับเพื่อเจรจากับหน่วยงานกำกับดูแลเป็นการภายในความเคลื่อนไหวนี้สะท้อนเทรนด์ที่บริษัทคริปโตกำลังมุ่งสู่ตลาดหุ้นเพื่อขยายช่องทางการระดมทุนหากสำเร็จนักลงทุนทั่วไปจะสามารถเข้าถึงการเติบโตของบริษัทจัดการสินทรัพย์ดิจิทัลชั้นนำผ่านตลาดหุ้นได้โดยตรง